แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระวินัย ฉายา เตชะธัมโม อายุ 38 พรรษา 15 วิทยฐานะนักธรรมชั้นตรี สามัญ ปวส วัดห้วยน้ำอุ่น ตำบลแม่ตืน เขต 2 อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำอุ่น ตำบลแม่ตืน เขต 2 อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่ง ณ วันที่ 30 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 พระครูโสภณชัยกิจ เจ้าคณะตำบลแม่ตืน เขต 2 恭喜库巴谦荣升วัดห้วยน้ำอุ่น住持。 ครับ ในโอกาสนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกจะได้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์อำเภอลี้ ได้มอบกองบุญฌาปนกิจสงฆ์คณะสงฆ์อำเภอลี้จำนวนเงินอยู่ 81,000 บาทนะครับ มอบให้กับพระอาจารย์วินัย เตชะธัมโม ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำอุ่น เป็นกองบุญฌาปน